แหล่งนิวาสสถานร้านอาหารเรื่องชื่องามระบือเจดีย์ใหญ่วัดวาอารามงามวิไลรวมประชาร่วมใจพัฒนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงและนครที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการปกครองการศึกษาการคมนาคมขนส่งการเงินการธนาคารการสื่อสารและความเจริญของประเทศตั้งอยู่บนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านและแบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่งเป็นเมืองที่มีการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษแบ่งการปกครองออกเป็น50เขตการปกครองเขตลาดพร้าวหนึ่งในเขตการปกครองของกรุงเทพมหานครเดิมมีฐานะเป็นตำบลลาดพร้าวขึ้นอยู่กับอำเภอบางกะปิจังหวัดพระนครต่อมาได้มีการยุบรวมจังหวัดธนบุรีและจังหวัดพระนครเปลี่ยนเป็นนครหลวงกรุงเทพธนบุรีและกรุงเทพมหานครซึ่งได้เปลี่ยนการเรียกเขตการปกครองใหม่ด้วยตำบลลาดพร้าวจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นแขวงลาดพร้าวและอยู่ในเขตการปกครองของสำนักงานเขตบางกะปิในเวลาต่อมาแขวงลาดพร้าวได้มีการแยกพื้นที่การปกครองออกมาจากเขตบางกะปิมาเป็นเขตลาดพร้าวเมื่อปีพุทธศักราช 2532 มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 21.362 ตารางกิโลเมตรโดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น2แขวงได้แก่แขวงลาดพร้าวและแขวงจระเข้บวกกรุงเทพมหานครเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่สีเขียวที่นับวันยิ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากการมีพื้นที่สาธารณะสีเขียวกระจายอยู่ทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครจึงมีความจำเป็นตามแนวทางนโยบายมหานครสีเขียวสะดวกสบายโดยมุ่งเน้นที่การเพิ่มปริมาณพื้นที่สีเขียวในรูปแบบต่างๆอาทิเช่นพื้นที่สีเขียวเป็นปอดแก่คนกรุงเทพสวนสาธารณะขนาดใหญ่พื้นที่สีเขียวบนอาคารสูงสวนกำแพงแนวราบสวนลอยน้ำและสวนสาธารณะสำหรับสัตว์เลี้ยงและคนโดยประชาชนต้องสามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวในระยะไม่เกิน 5 กิโลเมตรทั้งนี้นอกเหนือจากการจัดทำพื้นที่สีเขียวเพื่อเป็นปอดแก่คนกรุงเทพมหานครแล้วพื้นที่สีเขียวยังเป็นพื้นที่รับมลพิษทางอากาศและเสียงเพื่อควบคุมปริมาณมลพิษทางอากาศและเสียงตามนโยบายมหานครปลอดภัยของกรุงเทพมหานครอีกด้วยนอกจากนี้การจัดการมูลฝอยถือเป็นสิ่งสำคัญที่กรุงเทพมหานครต้องให้ความสำคัญจากข้อมูลพบว่ากรุงเทพมหานครมีปริมาณมูลฝอยสูงถึง 4 ล้านตันต่อปีหรือคิดเป็นร้อยละ 16 ของประเทศทั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้มีการจัดทำโครงการต่างๆด้านมูลฝอยดังนี้ขยะเก่าต้องฝังกลบวันต่อวันขยะใหม่คัดแยกตั้งแต่ต้นทางและแยกมูลฝอยอันตรายออกจากมูลฝอยทั่วไปออกมาตรการแยกมูลฝอยในกรุงเทพมหานครออกเป็น4ประเภทได้แก่ทั่วไปอินทรีย์รีไซเคิลและของเหลวอันตรายสร้างวินัยผ่านการให้ความรู้และบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้การจัดการมูลฝอยของกรุงเทพมหานครมีประสิทธิภาพโดยมีเป้าหมายในการลดมูลฝอยลงร้อยละ 20% ภายในปีพุทธศักราช 2575 อีกด้วยทั้งนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์การเป็นมหานครสีเขียวสะดวกสบายและมหานครแห่งความปลอดภัยของกรุงเทพมหานครอย่างสมบูรณ์จากข้อมูลของสำนักงานสวนสาธารณะสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครพบว่ากรุงเทพมหานครมีพื้นที่สีเขียวเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 4.09 ตารางเมตรซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานพื้นที่สีเขียวขององค์การอนามัยโลกที่มีค่าเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 9 ตารางเมตรสำนักงานเขตลาดพร้าวตระหนักถึงปัญหานี้จึงได้จัดทำพื้นที่สีเขียวขึ้นโดยใช้พื้นที่ต่างๆเช่นเกาะกลางถนนทางเดินรวมไปถึงพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา
ในการจัดทำพื้นที่สีเขียวตามนโยบายมหานครสีเขียวสะดวกสบายขึ้นทำให้ในปัจจุบันสำนักงานเขตลาดพร้าวมีพื้นที่สีเขียวทั้งในส่วนของสวนหย่อมสวนถนนและสวนหมู่บ้านชุมชนเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 4.48 ตารางเมตรซึ่งถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครและจะพัฒนาต่อไปสู่ค่าเฉลี่ยมาตรฐานพื้นที่สีเขียวขององค์การอนามัยโลกที่ 9 ตารางเมตรต่อคนในอนาคตโดยมีโครงการที่สำคัญดังนี้สวนลอยลาดพร้าวปัจจุบันประชาชนในกรุงเทพมหานครใช้ชีวิตเร่งรีบและต้องพบเจอกับปัญหานานาประการโดยเฉพาะการรับประทานอาหารซึ่งพืชผักในปัจจุบันมีสารตกค้างเนื่องมาจากการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชเป็นจำนวนมากผักสวนครัวตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ซึ่งเน้นการจัดการให้สมบูรณ์และหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดศัตรูพืชจึงเป็นหนึ่งในทางเลือกของการรับประทานอาหารที่ปลอดภัยสำนักงานเขตลาดพร้าวได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้ปรับปรุงพื้นที่บริเวณชั้น 4 ของอาคารสำนักงานเขตเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวตามแนวเกษตรอินทรีย์ตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานครและเป็นต้นแบบแก่สถานศึกษาในพื้นที่สำนักงานเขตลาดพร้าวนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวบนพื้นที่อาคารสูงเพื่อตอบรับการใช้ชีวิตของประชาชนกรุงเทพมหานครที่มีแนวโน้มในการพักอาศัยในอาคารสูงมากขึ้นอีกด้วยศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์เป็นโครงการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการทำเกษตรอินทรีย์รวมถึงยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาพื้นที่รกร้างมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยสำนักงานเขตลาดพร้าวใช้พื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสยามประชาคารจำกัดบริเวณด้านหลังโรงเรียนสตรีวิทย์ 2ถนนประเสริฐมนูญกิจจำนวน 25 ไร่ซึ่งยังไม่ได้รับการจัดสรรเป็นสิ่งปลูกสร้างมาเป็นแปลงสาธิตไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์และแปลงสาธิตจำนวน 2 ไร่อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชสวยงามในพื้นที่รกร้างเพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตลาดพร้าวโดยที่ผ่านมามีการปลูกพืชหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นทานตะวันและปอเทืองซึ่งนอกจากจะมีความสวยงามแล้วเมื่อพืชเหล่านั้นล้มตายยังสามารถไถกลบเพื่อเป็นสารอาหารและพัฒนาคุณภาพดินอีกทางหนึ่งด้วยโครงการตามแนวนโยบายมหานครสีเขียวสะดวกสบายของกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตลาดพร้าวจึงเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนในการที่จะส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ร่วมกันและเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อเป็นปอดของประชาชนลาดพร้าวตลอดจนเพิ่มภูมิทัศน์และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่อีกด้วยเขตลาดพร้าวตระหนักถึงปัญหาความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและในสภาวะปัจจุบันที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมทวีความรุนแรงมากขึ้นทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดำเนินการโครงการสีเขียวต่างๆและเพิ่มพื้นที่สีเขียวตามนโยบายมหานครสีเขียวสะดวกสบายของกรุงเทพมหานครที่สีเขียวโครงการนี้ต่อยอดไปถึงต่างประเทศก็ได้มาเยี่ยมชมเราด้วยนะครับเป็นประเทศญี่ปุ่นเขาไปลงหนังสือพิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็แปลภาษาไทยมาให้เราแล้วก็เราได้นำเรียนท่านผู้ว่าทราบก็ถือว่าเป็นโครงการที่ให้ความสุขนะครับเป็นโครงการที่1พื้นที่สีเขียว2โครงการที่สร้างความสุขให้กับประชาชนนะครับโครงการที่สร้างความมีส่วนร่วมนะครับระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคชุมชนทั้งนี้เพื่อให้เขตลาดพร้าวเป็นเมืองที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีร่มรื่นไปด้วยสีเขียวของแมกไม้นานาพันธุ์กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่และประชาชนสามารถใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนลาดพร้าวต่อไป